สวัสดีครับกวาง AB Normal ครับผมตอนนี้ก็บินมาถึงที่เกาะเจจูประเทศเกาหลีใต้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมต้องบอกว่าอันนี้เป็นครั้งแรกของกวางนะครับที่มาที่เกาะเจจูจริงมาเกาหลีหลายรอบแล้วแต่นี่ไม่เคยมาที่นี่เลยนะครับผมก็มาเยือนรายการ ABT Event ที่นี่นะครับผมแล้วก็รอบนี้เนี่ยพกเพื่อนๆทีมสตาร์มาด้วย5คนด้วยกันนะครับยังไงฝากเชียร์ผลงานของทุกๆคนด้วยนะครับนี่อยู่กันยาวๆเลยนะฮะรอติดตามทางเทนตักครับรายการแรกครับผมนี่ครับ NL Hodem นะครับค่าสมัคร 800,000 Korean Won นะครับผมก็ไปลุ้นกันนะครับว่าจะเปิดหัวทริปนี้นี่ได้รุนแรงได้มันแค่ไหนนะครับฝากเชียร์กันด้วยนะครับผมพอดีว่าตามเพื่อนๆมาครับมาทีหลังต้องแซงให้ทันวันนี้กัดมาลงเป็นคนที่2แล้วคนแรกคือพี่กวาง AB Normal ที่ลงไปนั่งแล้วนะครับแต่ว่ากัดเพิ่งมาสมัครเป็นโอกาสสุดท้ายของกันแล้วครับเพราะว่าพรุ่งนี้ต้องกลับแล้วมาดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้างตอนนี้มีพี่กวางกับน้องออกัสนะครับเข้าไปก่อนแล้วโปรแกรมเดียวกันคือ NL OM นะครับผมวันนี้ผมว่าผมน่าจะต้อง ITM แล้วล่ะเดี๋ยวลองดูนะครับว่าวันนี้ผมจะทำผลงานเป็นไงสวัสดีครับอันนี้เพื่อนผมที่เจอที่สวนน้ำนะฮะเขาเพิ่งมาเหมือนกันโอเคงั้นดูกันว่าวันนี้ผลงานผมจะเป็นไงไปดูครับกำลังขับมาเจอกันนี้แหละใช่เพิ่งมาเลยเหรอกำลังดีที่ผมมาเจอกันเนี่ยไม่ช้าไปมาพี่โจ๊กไม่ขอให้เปลี่ยนเลยเห็นพวกเราอยู่ด้วยกันเกินมากเกินไปตกเรียบร้อยครับขอโทษทุกคนด้วยครับช้ำใจจริงๆนะฮะคือเราอยู่ประมาณ5 บิ๊กไบค์ได้มั้งแล้วก็ก่อนเบรกเลยก็รู้สึกว่าได้ A-Jack แล้วเนี่ยก็เลยอยากจะเข้าไปแล้วก็ลุยไปแล้วบังเอิญฟอบที่เปิดมานะครับไม่มี A-Jack เลยคนที่เข้ามากับผมก็คือเขามีคู่2เนี่ยผมแพ้คู่2A-Jack ไม่เป็นไรก็ตอนนี้กัสก็ยังอยู่ก็เดี๋ยวผมจะไปเชียร์น้องนะครับไม่นะ พี่ดื้อแล้วไม่มีแรงดื้อแล้ว แม่ ถือไม้ให้หน่อยสัมภาษณ์ไปไหมแบตยังไม่ทันหมดเลยน้องกูออกมาแล้ว มันเป็นยังไงสิก็เหลือ7บิ๊กไบค์แหละประมาณ7บิ๊กไบค์มีคิง10ซูทUG หมอบมาเราก็เปิด all in ไปเลยอะไรเงี้ยสรุปทุกคนก็หมอบหมดแล้วบิ๊กไบค์ก็ถือ8 6ก็รับบอร์ดก็ไม่มีอะไรก็เขาชนะ8 high ยังไม่ติดทั้งคู่แต่8 high ชนะอะไร คือไม่ติดแต่สุดท้ายไปโดนไฮ ใช่มันเหลือน้อยแล้วว่าก็ต้องทำอย่างนั้นอะไรเงี้ยใช่น้องทำถูกแล้วเพราะว่าพี่หิวข้าวแล้วน้องอยู่นานวันนี้กระเพาะพี่ทำหาแน่ไปกินข้าวกันเถอะไปกินข้าวกันก่อนตาหรือมีกู Thomas.
三驾宝马，ปัจจัย เอาคุยก็พอ 好，我拍个照片。定住。คุย listen up OK。定住，小。三驾宝马，往下最后一朝啊张牌。朝啊，漂亮，yes，哎，顺好啊，no 啊， เกมไม่สนุกดีครับ 没样子有 A 其实20就2个啊。 วันแรกครับวอร์มไปก่อน ครับผมสำหรับ Day 1นะครับผมก็รายการ NL Hodem นะครับผมก็ตกรอบเป็นที่เรียบร้อยครับผมก็อยู่จนถึงเลเวลเลิกอยู่เหมือนกันนะครับผมแต่ไม่ถึง ITM ครับอีกนิดเดียวไม่เป็นไรวันแรกนะครับ Day 1ถือว่าวอร์มอัพวอร์มมือก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นเช้ามาจะเจออีกรายการหนึ่งนะครับผมมินิเมนนะครับฝากเชียร์ด้วยนะครับ 여름 꽤 많이. โอ้ย 哇操，感觉很棒。哦，感觉很棒吧？ ครับชื่อทูครับนนทพัฒน์ครับเพิ่งบัสเลยครับได้ที่ 3 ครับ จากทั้งหมด 174 คนครับ รายการ No Limit Hodem 800,000 วอนครับ ก็ผมเข้ามาเป็นชิปอันดับ 7 ครับ ก็บนโต๊ะดูพาสซีฟนิด ๆ ผมก็เลยเป็นคนแจมซะเยอะ ก็มีสวิงมั่งครับ ขึ้นลงตลอดเวลา น่าจะเป็นผมคนเดียวที่สวิงขึ้นสวิงลง มีแทนน่าสนใจก็คือ ผมแจมทริกไปแล้วเขาคอแล้วฟอบคิงไฮผมก็ต้องคอเขามี Pocket Queen ผมมี A Jack แต่ว่า River ตก A ครับทำให้ผมดับเบิลอัพมา แล้วก็เล่นง่ายขึ้นเยอะเลย ครับผมวันนี้ก็เป็นรายการที่2นะครับตั้งแต่มาถึงนะครับคือรายการมินิเมนอีเวนต์นะครับตอนนี้อยู่เลเวล11ครับผมปิดรีจิสเตอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเมื่อกี้ครับผมขึ้นไปเป็นดีฟที่สุดของโต๊ะแล้วนะครับผมก็โดนคนที่ค่อนข้างจะช็อตสแต็กเขาออินนะครับผมก็เราถือ88นะครับสโนว์แมนนะครับก็ต้องทำหน้าที่ชิปลีดรับไปนะครับผมก็สแต็กหดไปหน่อยนะฮะแล้วอีกทีนึงครับผมเรามีท็อปแพร์ควีนนะครับผมควีนแจ็คนะครับโดนเขาคนช็อตสแต็กออินนะครับผมก็เลยรีเลสขึ้นไปนะครับเพื่อไม่ให้คนข้างหลังเล่นนะครับผมปรากฏว่าคนข้างหลังออินสวนมาครับงานใหญ่ฮะก็ตัดสินใจหมอบครับเพราะว่าเขารีเลสใส่ท็อปแพร์ตรงนั้นได้หวังว่าเขาน่าจะมีใหญ่กว่าเรานะครับผมก็จริงๆครับผมผลที่ออกมาครับคนที่ช็อตสแต็กมีคิงครับผมแล้วก็คนที่แจมสวนกวางมามีคิงควีนครับเขามีคิกเกอร์ที่ดีกว่าครับผมก็ถือว่ารอดไปได้อันนั้นครับแต่ว่าสแต็กก็เสียหายไปเยอะเหมือนกันครับตอนนี้กลับมาอยู่ที่ประมาณ average stack ครับผมก็ฮึดๆสู้ต่อครับผมอีกนิดนึงก็จะถึง ITM แล้วครับผมฝากเชียร์ด้วยนะครับเป็นไงจับปั๊บเทปะล่ะ รู้ไหมว่าเขาถือคู่ต่ เสี่ยวโดนโอเวอร์เพย์ไงมันดิมมา 我看看。10 Oh, I got better full house. Okay. 7 tempo
nice hand. Check. ตอนนี้เพิ่งจบออกมาจากมินิเมนนะครับผมก็ตอนนั้นค่อนข้างช็อตนะครับมีประมาณ 20 บิ๊กไบค์นิดๆนะครับไม่น่าเกิน 21 บิ๊กไบค์แถวๆนั้นนะครับผมก็มีเพลเยอร์ก่อนหน้าครับเรสมานะครับผมแล้วก็เพลเยอร์ถัดมาเขาก็ all in shot นะครับผมเพื่อที่จะขอเล่น 2 คนนะครับอันนี้กวางถือ 10 นะครับก็คนที่ดีกว่ากวางครับผมเขาก็คิดอยู่แป๊บหนึ่งแล้วก็ตัดสินใจคอมานะครับผมก็ของคนดีมี 66 นะครับของคนที่ช็อตมีเอทหน่อยๆนึงนะครับแล้วก็ของกวางเป็น 10 นะครับผมก็บอร์ดออก 776 ครับผมเรียบร้อยหงายหลังไปเลยนะครับผมที่ฟอบนะฮะคิดว่าจะได้ไปกินข้าวแล้วนะครับผมปรากฏว่าเทิร์นก็ยังตกไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับผมริเวอร์ครับผมริเวอร์ช่วยไว้นะครับตก 7 อีกตัวหนึ่งครับทำให้กวางมี Better Full House นะครับผมเป็นFull House Kicker 10 นะครับของคนดีก็กลายเป็น Full House Kicker 6 ไปนะครับก็ Triple Up ตานั้นมานะครับแฮนด์ต่อมาครับหรือต่อแบบต่อเลยนะครับผมก็มีคนที่เป็นชิปลีดนะครับผมเขาก็3 bet ออกมานะครับผมที่ 6-7 Big Buy นะครับผมแล้วก็เราถือแจ็คนะครับผมก็อันนี้ตัดสินใจพลาดครับผมเราดีฟด้วยนะครับเราแจมไปเพื่อให้เขาหมอบพวกเอสควีนเอสแจ็คเอส10อะไรพวกนี้นะครับเพราะว่าเขาเป็นดีฟก็อาจจะคิดว่าเขาน่าจะห่วงชิปนะครับปรากฏว่าเขาตัดสินใจอยู่สักพักหนึ่งครับแทงอยู่แป๊บหนึ่งแล้วก็คอครับผมเขามีคิงครับว่ามีแจ็คนะฮะก็นะครับผิดพลาดตัดสินใจผิดพลาดนะครับผมอันนี้ก็แฮนด์นี้ก็เลยล่วงไปนะครับแบบไม่น่าจะล่วงเลยเพิ่งทริปเปิลอัพมานะครับผมเอาใหม่นะครับก็มีแฮนด์จับบัฟเท่ๆมาอวดกันนะครับผมก็พอร์ตนี้แปลกนิดนึงครับผมเพราะว่าตั้งแต่ P-FOP เลยนะครับผมก็คือว่าปกติเนี่ยบนโต๊ะจะไม่ค่อยมีคนลิมเท่าไหร่นะครับปรากฏว่าคนนี้ครับผู้เล่นจากจีนคนหนึ่งนะครับอยู่ข้างๆกวางเป็น UTG นะครับเขาลิมมาตั้งแต่เป็น UTG เลยนะฮะแล้วก็คราวนี้คนคอตามมาแทบจะค่อนโต๊ะได้มั้งครับผมส่วนกวางถือ King 10 อยู่ที่ Big Buy ครับผมก็ความแปลกของพอร์ตลิมนะครับก็คือว่ามันเป็นไปได้สูงที่มีคนเอาไพ่ใหญ่แล้วแอบลิมมาแล้วผิดแผนไม่มีคนเด้งให้อะไรเงี้ยครับผมปรากฏว่าฟลอปครับออกมาเป็น3-30นะครับ3-30ไม่มีดออะไรนะครับผมก็เช็คมาถึงกวางนะครับเราก็รู้สึกว่า10เรามันยังไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่เพราะว่าอย่างที่บอกว่าไอ้พอร์ตลิมเนี่ยมันมีโอกาสที่คนจะถือทั้ง3ทั้งโอเวอร์แพร์ที่ผิดแผนเข้ามานะครับเป็นไปได้หมดเลยนะฮะก็เช็คไปก่อนนะครับปรากฏที่เทิร์นครับตก6ไม่ค่อยเกี่ยวอะไรเท่าไหร่ครับผมก็ยังเช็คกันนะครับคราวนี้เลยต้องขอถามหน่อยว่ามีของจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เลยยิงออกไปประมาณ30% พอร์ตนะครับไม่มากเท่าไหร่นะครับเช็คก่อนว่ามีใครมีของอะไรหรือเปล่านะฮะก็ปรากฏว่าคนที่ริมครับเป็นผู้ต้องสงสัยเนี่ยคอตามมานะครับเริ่มแปลกแล้วนะครับแล้วก็ทุกคนโฟหมดนะครับเราก็รู้สึกไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่อยู่ดีนะครับที่คนเป็น UTG ลิมแล้วคอตรงนี้ได้นะครับไปถึง River ครับ River ตกเอสนะครับใบนี้ไม่ดีสำหรับกวางเลยนะครับผมคนที่ลิมมาตอนแรกเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะมีไพ่ใหญ่แล้วซ่อนไว้นะครับเราเช็คครับปรากฏว่าตามที่คิดไว้เลยครับผมคนที่เป็น UTG Limper นะครับยิงออกมาค่อนพอร์ตนะครับ 9,000 นะครับผมตั้งแต่นั่งมากวางยังไม่เห็นเขาบลัฟเลยสักแฮนด์นะครับเราเลยจำเป็นจะต้องใช้วิชาคุณหมอครับผมนั่งดูครับดึงเกมให้ช้าหน่อยนะครับแล้วก็ดูสรีระดูอาการเขาครับผมอันนี้กวางเห็นนะครับวิชานี้กวางใช้บ่อยลองเอาไปใช้กันตามได้นะครับนั่งจ้องดูเขาสักพักหนึ่งครับสิ่งที่กวางเห็นก็คือ1คือเส้นเลือดตรงคอเขาครับเต้นแรงผิดปกตินะครับแต่มันเต้นเหมือนคนตื่นเต้นนะครับเต้นแรงผิดปกติอันนี้1ข้อเลยครับผมข้อที่2ที่กวางใช้ก็คือลักษณะการวางไพ่ของเขาครับคือปกติเนี่ยคนที่วางไพ่แบบใกล้ๆตัวเนี่ยเขามักจะเป็นคนที่มีของครับแต่คราวเนี้ยคนนี้วางไพ่ไกลตัวครับถือไพ่แทบจะหลุดออกมาที่เส้นแล้วครับมันเป็นทรายเทลทรายบอกว่าแบบของที่เขามีอยู่เขาไม่ได้อยากได้สักเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับผมก็ตัดสินใจจับบลัฟครับผมคอตามไปนะครับก็ออกมาเขามี 7-7 ครับผมมีเป็นมิดเดิลแพร์ครับของกวางเป็นคู่10เลยชนะพอร์ตนี้ไปครับผมก็ใครลองเอาวิชาจับร่างกายสรีระไปลองใช้ดูได้นะครับ
you AK ครับผมก็อันนี้มินิเมนไฟบีนะครับผมก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมจบก็อันดับ 96 จาก 200 กว่าคนนะครับผมไปได้แค่นี้จริงๆครับวันนี้มงไปหลายรอบนะครับผมเมื่อกี้แฮนด์ก่อนที่จะกลับมาช็อตนะครับก็โปรเทคบิ๊กบายไปด้วย 5-2 จูดเด็ดนะครับผมแล้วก็ฟลอปติด 2 มาตัวหนึ่งติ่งๆนะฮะเขาเลสเบาๆมาแล้วก็โอเคราคาถูกคอได้นะครับคอไปนะครับปรากฏว่าเทิร์น2 มาครับผมสบายใจนะฮะเขาเช็คครับผมเราก็ทำการลีดออกไปเลยครับปรากฏว่าเขาก็ดื้อคอนะครับสุดท้ายครับริเวอร์ตกเป็นวันการ์ดฟลัชนะครับผมฝั่งนู้นยิงมาก็ถือว่าไม่แรงมากแต่ก็กระเทือนสแต็กเราอยู่ครับผมก็จำเป็นต้องคอครับคอไปก็เรียบร้อยครับไปเขามีพ็อกเก็ต7นะครับซึ่งติดวันการ์ดฟลัชนะครับแสมจริงลุงคนนี้นี่นะครับแล้วหลังจากนั้นก็ตุ๊บตับก็คือต้องรอฟลิปครับผมแล้วก็แทนสุดท้ายเมื่อกี้นะครับฟลิปด้วยเอซ5ซูเดตนะครับผมก็คนแรกแฟดคอตามวางมาครับผมก็อีกคนหนึ่งเขาแจมอออินใส่ครับผมก็กลายเป็น 3 way all in นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือฟลอปโบครับของกวางเอซ5ซูเดตใช่ไหมแล้วก็คนแรกเป็นเอซคิงออฟสูตแล้วก็คนที่แจมรีแจมก็คือเป็น Pocket Kings นะครับผมฟลอปออกมานี่มาของกวางทั้งมี Flush Draw ทั้งมีอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยนะฮะก็ไม่ติดครับ River นะฮะก็เลยกลายเป็น King ได้ไปนะโอ้โหอย่างนี้ถ้าไม่มีคน King นี่ชนะเอซคิงด้วยนะเมื่อกี้แฮนด์นี้ครับผมก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรเอาเยี่ยงอย่างครับผมแฮนด์นี้จะเล่าว่าก็คือกวางถือเอซควีนครับผมแล้วก็มีปะทะกับคุณฝรั่งอีกคนหนึ่งนะครับผมที่เพิ่งไปตกคนไทยมาครับผมก็เอาซะน้องคนไทยเราของเราเนี่ยน่วมไปเลยเหมือนกันนะครับก็แฮนด์นี้พอเราถือเอซควีนครับผมก็เลยขอเอาคืนเลยว่าหมั่นไส้นะฮะเขาก็อันนี้กวางรู้สึกน่าจะแฟลตคอเข้าไปนะครับผมแล้วก็เขายิงตุ๊บตับมันตลอดทางเลยครับพอดีว่าฟลอปกวางมีควีนอยู่ติดควีนอยู่ตัวหนึ่งนะครับซึ่งควีนนี้รู้สึกว่าจะเป็นมิดเดิลแพร์เหมือนมันจะมีคิงหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอยู่ในฟอร์บอยู่นะครับก็ทำให้เราเนี่ยไม่ใช่ไพ่ที่สูงสุดนะครับแต่ด้วยความหมั่นไส้ครับคอแหลกเลยครับหมั่นไส้คอนะฮะเพอร์ซันอลล้วนๆครับอันนี้ไม่เป็นเยี่ยงอย่างที่ดีนะครับผมก็ปรากฏว่าเขาเปิดมาเขาบลัฟครับเขามีพ็อกเก็ต9ในมือนะครับผมแฮนด์นี้ก็เลยแก้แค้นให้น้องคนไทยของเราสำเร็จครับ วันนี้นะครับก็ลงรายการ Ultra Stack นะครับผมก็เป็นรายการที่ให้ชิปมากกว่าปกตินะครับ Starting Stack นี่แสนชิปเลยนะครับผมวันนี้รันค่อนข้างดีนะครับรันมาดีตลอดเลยนะครับจนใกล้จะ ITM แล้วนะครับเหลือแค่ประมาณ12คนก็จะ ITM แล้วนะครับผมก็มันมี UTG ครับเป็นคนเปิดมานะครับผมเสร็จปุ๊บหมอบกันหมดมาทั้งกระดานนะครับจนยืนถึงกวางนะครับกวางอยู่ small blind นะครับมีแจ็คนะครับผมก็เลยแฟลตคอไปเฉยๆก่อนนะครับผมเพราะว่า Big Buy ข้างๆเนี่ยเขาช็อตนะครับผมก็คาดหวังว่าเดี๋ยวเขาคงจะ all in แล้วเราจะได้ call all in นะครับผมปรากฏว่าผิดคาดครับผมพอ Big Buy all in ปุ๊บ UTG ครับ all in มาเลยครับผม UTG all in มาเนี่ยก็คือ cover stack กวางด้วยนะครับผมถ้าเขา all in ตรงนั้นกวางว่าเขาเหมือนไม่อยากให้เรา call นะครับในความคิดกวางนะครับอาจจะเป็นพวก Ace King Ace Queen อะไรประมาณนั้นนะครับผมที่แบบต้องการเล่น heads up นะครับผมแล้วเรามีแจ็ค
คิดอยู่แป๊บหนึ่งครับโยนไทม์แบงค์ไปประมาณ 2 อันนะครับผมก็ตัดสินใจคอแล้วกันว่าเข้าไปฟิปเพราะว่าถ้าชนะอันนี้ขึ้นมานะครับผมรับประกันถึงความไปถึง Final Table แน่นอนนะครับผมปรากฏว่าเปิดมาครับ UTG มี Pocket Rocket นะครับมี Ace นะครับผมหน้าหงายเลยนะฮะของส่วนความเป็นแจ็คนะครับแล้วก็คนที่เป็น Big Buy ที่ช็อตนะครับมี Ace 10นะครับผมแล้วก็บอร์ดมีมาให้ลุ้นอยู่กระจึงหนึ่งนะครับมีที่เทิร์นมี Straight Draw มาให้นะครับผมแต่ก็ไม่สำเร็จครับผมก็โดนAceรวบไปทั้งกระดานเลยนะครับผมตกอย่างน่าเสียดายอีกนิดเดียวจะ ITM แล้วนะครับเดี๋ยวดูก่อนว่าจะไปลง Flight C ไหมนะครับกลับมาตัดสินใจว่าจะลง Flight C อีกรอบหนึ่งครับผม Flight C Structure จะแตกต่างกันนิดนึงนะครับก็คือจะเป็นเทอร์โบนะครับจากเดิมที่ 25 นาทีอันนี้จะเหลือแค่ Structure แค่ 15 นาทีนะครับก็ซิ่งๆหน่อยครับ เข้ามาถึงก็ตุ๊บตับนะครับไพ่ไม่รันไม่ค่อยดีนะครับล่วงลงไปเหลือประมาณ5 Big Buy นะฮะแต่ก็ดับเบิลอัพขึ้นมาเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งกลับมามีประมาณ20หน่อย Big Buy นะครับผมเมื่อกี้เลยเราอยู่ที่Big Buy ครับผมถือ Ace King นะครับมีคนเปิดมาแล้วนะครับมีคน Open Race มาเราก็เอาวะตรงเนี้ยมันจะต้องขโมยพอร์ตและขโมยพอร์ตไปหรือว่าอย่างน้อยๆเนี่ยเข้าไปบีทใครก็ได้สักคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลย all in ใส่นะครับ20หน่อย Big Buy นะครับฝั่ง UTG ที่เปิดมาครับทำหน้านิวคิวขมวดครับแล้วก็คอครับผมปรากฏว่าเขาถือ Ace Queen ครับผมโอ้โหโอกาสดับเบิลอัพของเรากลับมาอีกแล้วครับบอร์ดโบนะครับจนกระทั่งถึง River ตก Queen ชีวิตมันน่าเศร้าจริงๆนะครับเรียบร้อยนะฮะก็บัสไปนะครับผมโดน Ace King แพ้ Ace Queen ไปนะครับที่ River เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาใหม่对，因为没有但是他也得罚呀。罚也就罚。我想都是东西呢。满的。我希望你能有些东西。他发的是没有 A， 他这么打，越这么打越像 A， 但这个没办法。对呀，但我有。สวัสดีครับวันนี้เล่นรายการพอร์ตลิมิตโอมาฮาสแตททูเซเว่นครับตอนแรกเราจะได้4ใบเนาะเล่นเหมือนโอมาฮาปกติเลยพีฟอปเล่น4ใบปุ๊บพอเราเข้าฟอปไปเนี่ยเราจะได้อีกคนละ1ใบเป็น5พอเล่นฟอปเสร็จปุ๊บเข้าเทิร์นได้อีก1ใบเป็น6เล่นถึงริเวอร์ปุ๊บได้เป็น7คราวนี้พอถือบนมือ7ใบปุ๊บเราก็ต้องใช้ได้แค่2ใบเหมือนเดิมถ้าบอกว่ามันเล่นยากตรงที่ทุกคนมันจะแบบเหมือนได้อีควิตี้เพิ่มมาขึ้นเรื่อยๆก็กลายเป็นว่าจากไพ่เรานัดอาจจะโดนแซงอีกรอบแล้วได้อะไรอย่างเงี้ยครับก็ได้ที่4ได้เงินรางวัลแบบขำๆไปก็คือว่ามารีแลกซ์หลังจากเล่นโฮเอ็มไปนานแล้วครับก็ลองเล่นโอมาฮาดูบ้างครับมันไม่ดูไพ่เลยเฮียไม่ดูไพ่อันนี้ก็เอาใช่ไหมเอาเว้ยไปขึ้นที่1โลกตัวพรุ่งนี้เลยโรสโกนวันนี้ผมลงมา Max Rate รายการ High Roller Mystery Bounty ค่าสมัครประมาณ 3,200 US แต่แรกเข้า FC เป็นชิปลีดมีประมาณแบบ 2.7 average อะไรเงี้ยแต่ว่าบังเอิญมันมีคนที่เขารันดีตั้งแต่แรกก็ทำให้เรากลายเป็นชิปอันดับ2ตั้งแต่เนิ่นเลยแล้วก็แฮนด์คัฟนิดนึงจนแบบเหลือ5คนเรามีสปอตเปิดแต่ก็โดนฟรีเบสก็ต้องหมอบไปมีเปิดหมอบหลายตาแล้วก็มีตาหนึ่งที่เปิดคู่6โดนคนที่เป็นช็อตแสกแจมคู่9ใส่แล้วก็แพ้ก็ไม่เป็นไรครับ ยิ่งเสียดายเพราะว่าถ้าเกิดว่าได้ท็อป2นี้น่าจะขึ้น GPI ที่1โลกใหม่สำหรับ BOY ก็เดี๋ยวไว้เชียร์กันรายการพวกนี้แล้วกันเนาะพวกนี้เป็นแบบโรสโกล APT High Roller ก็คนน่าจะเยอะมากครับก็ฝากเชียร์ด้วยครับ
know how to play this thing? so sick so happy I don't know why ไม่เคยได้ด้วย วันนี้ผมตอนหลังลงเมนไปลงStud Master ครับเป็นเกมเหมือน 3 เกมที่เป็น Stud 7 ใบก็จะมี 7 Card Stud ซึ่งเหมือนเพย์7 ใบครับแล้วก็ 7 Card Stud High Low ก็คือเป็นเพย์7 ใบแต่มีแบ่งกองเป็น 2 กองกอง High กับกอง Low กอง Low จะ Qualify ถ้าเกิดมีไพ่8หรือต่ำกว่า 5 ใบแล้วก็เกมสุดท้ายเป็น Ras ก็คือทำ5 ใบที่เล็กที่สุดก็คือ 1 2 3 4 5นี่ก็คือเป็นนัดโลเนี่ยครับก็จริงๆผมเล่นเพราะว่าเหมือนอยากฝึกเพื่อที่จะไปเล่น World Series ปีหน้าด้วยคือคิดว่ามันน่าจะเป็นรายการที่จะทำให้เราได้เบสเซ็ตง่ายกว่าโฮเดมด้วยความที่คนน้อยกว่าแต่ว่าวันนี้เจอคู่แข่งหินมากเลยครับเพราะว่าที่นี่คนที่มาเล่นเกมนี้จริงๆจะเป็นคนที่เป็นโปรเกมนี้ส่วนใหญ่จะเป็นคนจีนกับคนญี่ปุ่นซึ่งผมก็ตอนแรกไปก็พยายามจะเรียนรู้กับสิ่งที่เขาทำแล้วก็ค่อยๆเก็บข้อมูลแล้วก็ลองเอาไปใช้เองอะไรครับ ดีใจมากๆเพราะจริงๆผมก็เหมือนรุ้นมากเพราะอยากแคสเพราะว่าไม่เคยแคสรายการสตั๊ดมาก่อนคือที่เวกัสที่เราแคสก็จะเป็นโอมฮาไฮโลแต่ไม่ใช่เป็นเกมที่เล่นวันนี้เลยแต่พอแบบไอเทมเสร็จผมมีตานี้ผมติดนัด3เวทำให้ที่ผมอันดับ3ผมคิดเฮ้ยผมอยากลองเฮดอัพดูเพราะถ้าเกิดคิดว่าเฮดอัพแล้วพอสู้ได้เพราะว่าผมเล่น High Variance เกมลิมิตเป็นก็โชคดีครับที่เฮดอัพได้แล้วก็เจอคนน่าจะหนึ่งในคนที่เก่งที่สุดมากก็เก่งที่สุดในฟิลเลยแหละเขาเพิ่งได้แชมป์เกมประมาณนี้มา2แชมป์ด้วยใน APT ครั้งนี้คือเขาลุ้นแชมป์3ในถ้วยนี้รู้สึกภูมิใจที่ชนะเขาครับ วันนี้ก็คือไฮโรลเลอร์นะคะ Day 1 วันนี้ลง APT High Roller ตัว Bros Go ทีกับพี่เต้เคยได้ มันได้เล่นกับโปรเราก็รู้สึกว่าเราทำได้ดี เป็นนักพากย์โป๊กเกอร์เทนาตักครับผมแต่ตอนนี้ผมเป็นแชมป์ครับ Israel from Thailand